พลร่มกู้ภัยเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการพิเศษค้นหาและช่วยชีวิตถูกส่งไปประจำการที่ฝูงบินกู้ภัยปฏิบัติการนอกประเทศที่ 83 U.S. Air Force Pararescue Expeditionary Rescue Squadron ณ ฐานทัพอากาศสนามบินบากรามประเทศอัฟกานิสถานดำเนินการร่อกู้ภัยการลำเลียงผู้ป่วยทางอากาศยานทีมแพทย์เวชศาสตร์การบินทำการรักษาบนเครื่องบิน 1-6 พฤศจิกายน 2018 เจ้าหน้าที่ PJ ดำเนินการฝึกอบรมนี้เพื่อรักษาทักษะต่างๆของพวกเขาให้ยังคงเฉียบคมอยู่เสมอวีรบุรุษล้อมรอบด้วยวีรบุรุษบากรามอัฟกานิสถานถ่อมตัวสุภาพตอบสนองนี่เป็นคำที่อธิบายถึงเจ้าหน้าที่ PJ 2 คนที่ตอบรับการเรียกเพื่อเป็นสมาชิกของภารกิจ Guardian Angel ของกองทัพอากาศสหรัฐ Staff Sergeant Bradley Menefee และ Sergeant Eric Dow ฝูงบินกู้ภัยปฏิบัติการนอกประเทศที่ 83 ผู้ชำนาญการกู้ภัยทางเทคนิคได้รับเหรียญ Bronze Star Valor Bronze Star Medal with Valor เพื่อแสดงถึงความกล้าหาญคือเครื่องราชอิสริยาภรณ์ทางทหารชั้นสูงสุดอันดับ 4 สำหรับความกล้าหาญเป็นเกียรติอย่างยิ่งเมเนฟีกล่าวแต่เหตุผลใหญ่ที่สุดที่ฉันทำแบบนี้คือเพื่อคนอื่นฉันรู้ว่าใครก็ตามในทีมจะทำเพื่อกันและกันในช่วงต้นเดือนมีนาคมเมเนฟีออกลาดตระเวนร่วมกับทีมหน่วยเฉพาะกิจผสมปฏิบัติการพิเศษที่ปฏิบัติการในจังหวัดนันกาฮาของอัฟกานิสถานสมาชิกในทีมคนหนึ่งของเขาเหยียบตัวรับแรงกดซึ่งจะเข้าไปกระทบกับตัวจุดระเบิดทำให้เกิดระเบิดขึ้นซึ่งอยู่ห่างจากเขาประมาณ20 หลาอุปกรณ์ระเบิดทำให้สมาชิกในทีมบาดเจ็บและทำให้เกิดการซุ่มโจมตีในที่สุดทีมอยู่ภายใต้การเข้าตีประสานโดยกลุ่ม IS โคราซานจากการกล่าวอ้างในประกาศเหรียญกล้าหาญเมเนฟีรีบระดมยิงด้วยอาวุธปืนเล็กและปืนกลหนักจากสถานที่ต่างๆ4 ที่ตั้งทันทีเพื่อช่วยเหลือสมาชิกแนวร่วมผสมที่ได้รับบาดเจ็บ4 คนรวมถึงสมาชิกในทีมที่ได้รับบาดเจ็บของเขาด้วย Lieutenant Colonel Ryan Pierce ผู้บังคับการฝูงบินกู้ภัยปฏิบัติการนอกประเทศที่ 83 กล่าวถึงความแตกต่างของการได้รับเหรียญรางวัลนี้และเน้นย้ำถึงหน้าที่ของผู้ที่ได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติภารกิจ Guardian Angel สิ่งที่พวกเขาทำคือการทำงานเพื่อผู้อื่นและตอบสนองเมื่อใครบางคนเจอวันเลวร้ายที่สุดเพียสกล่าวเรารู้สึกขอบคุณที่พวกเขาอยู่ที่นั่นเพื่อช่วยแก้ปัญหาและลดความเสี่ยงให้กับกำลังรบร่วมการแก้ปัญหาและการจัดการความเสี่ยงเป็นหลักประกันของภารกิจ Guardian Angel ทหารอากาศที่เกี่ยวข้องกับภารกิจได้แก่เจ้าหน้าที่ช่วยชีวิตการรบพลร่มกู้ภัยผู้ชำนาญการเอาชีวิตรอดการเล็ดลอดการต่อต้านและการหลบหนีและเจ้าหน้าที่สนับสนุนที่ได้รับการฝึกฝนมาเป็นพิเศษซึ่งอุทิศให้กับหน้าที่หลักของกองทัพอากาศในการกู้คืนกำลังพลผู้ชำนาญเหล่านี้อุทิศตนเพื่อดำเนินการกู้คืนกำลังพลในปฏิบัติการทางทหารเต็มอัตราและในทุกขั้นตอนของปฏิบัติการกำลังรบร่วมกำลังรบผสมและการยุทธผสมจากข้อมูลของเพียร์สเมเนฟีไม่ใช่แอร์แมนเพียงคนเดียวที่แสดงให้เห็นถึงความสามารถของผู้ที่เกี่ยวข้องในภารกิจนี้เพียร์สเล่าถึงวิธีการที่ Staff Sergeant Eric Dow พลร่มกู้ภัยผู้ชำนาญการกู้ภัยขั้นสูงหรือการกู้ภัยเชิงเทคนิคของฝูงบินกู้ภัยปฏิบัติการนอกประเทศที่ 83 ได้เข้าร่วมในปฏิบัติการทางทหารเป็นกำลังอิสระที่แยกจากกันเพื่อต่อต้านกองกำลังของฝ่ายตรงข้ามเมื่อต้นเดือนมีนาคมซึ่งดาวยังได้รับเหรียญกล้าหาญชั้น Bronze Star Medal ดาวได้รับมอบหมายให้เป็นหน่วยเฉพาะกิจปฏิบัติการพิเศษร่วมที่ปฏิบัติการในจังหวัดคุนดุชประเทศอัฟกานิสถานในระหว่างหน้าที่ยานพาหนะในขบวนรถถูกริดรอนให้หมดสมรรถภาพชั่วคราวสมาชิก2 คนในทีมลงจากรถเพื่อช่วยจากนั้นนักรบทาลิบันก็ทำการซุ่มโจมตีไปยังตำแหน่งของพวกเขา
ดาวลงจากรถป้องกันยานพาหนะของเขาและยิงกลับเข้าที่ตำแหน่งของศัตรูทันทีเขาวิ่งไป40 เมตรผ่านปืนกลและอาวุธปืนเล็กการปะทะจากตำแหน่งของเขาเพื่อเข้าถึงสมาชิกในทีมที่ได้รับบาดเจ็บดาวรักษาทหารที่บาดเจ็บสาหัสทันทีและปกป้องเขาด้วยร่างกายของเขาเองตามที่ระบุไว้ในกล่าวอ้างของรางวัลนี้ดาวโดยเขาไม่สนใจความปลอดภัยของตัวเองเลยรีบวิ่งกลับเข้าไปในแนวยิงของศัตรูเพื่อไปหาทหารที่ได้รับบาดเจ็บคนที่2ในที่สุดเขาได้ช่วยนำผู้บาดเจ็บผ่านการยิงของศัตรูไปยังจุดอพยพทางการแพทย์เพียร์สอธิบายว่าความกล้าหาญของทั้ง2 คนมาจากการฝึกฝนและจังหวะเวลาการกู้ภัยเป็นเรื่องของสถานที่เวลาที่เหมาะสมและตำแหน่งที่ถูกต้องของความสามารถในการกู้คืนบุคลากรทีละขั้นตอนเพื่อช่วยพันธมิตรกำลังรบร่วมของเราและลดความเสี่ยงเพียร์สกล่าวพลโทโจเซฟกัวสเตล่าผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการกลางกองทัพอากาศสหรัฐ U.S. Air Forces Central Command เดินทางเยือน 83rd Expeditionary Rescue Squadron ในเดือนเมษายนที่สนามบินบากรามในพิธีการที่เรียบง่ายซึ่งเข้ากันกับความถ่อมตัวของชายผู้แสดงท่าทีปราศจากความโลภหลงต่อการกระทำของเขาเมเนฟีได้รับรางวัลดังกล่าวการกล่าวอ้างของรางวัลในความเรียบง่ายเมเนฟีเล่าถึงความซาบซึ้งต่อบรรยากาศและการตอบสนองของเขาเรากลับมาจากอาหารเย็นหลังจากการซักซ้อมภารกิจและพวกเขาเรียกพวกเราทุกคนไปที่แคมป์ไฟเพื่อขวัญกำลังใจและทำให้เซอร์ไพรส์เมเนฟีกล่าวตอนแรกฉันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อยืนอยู่ในขบวนพาเหรดโดยเอามือไพ่หลังฉันก็ตระหนักได้ว่าบรรยากาศในพิธีนั้นสมบูรณ์แบบสำหรับตัวฉันและฉันก็รู้สึกขอบคุณมากเผยแพร่เมื่อ16 พฤษภาคม 2019 โดยแคปเทนเชนฮิลการสร้างความแตกต่างในสนามรบณสนามบินบากรามอัฟกานิสถานดำเนินวิถีตามคำขวัญเพื่อผู้อื่นมีชีวิตรอด that others may live เจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญปฏิบัติการพิเศษค้นหาและช่วยชีวิตทางอากาศของกองทัพอากาศสหรัฐรับรองว่าพวกเขาได้รับการฝึกฝนตามมาตรฐานสูงสุดในการดำเนินการกู้คืนกำลังพลบุคลากรที่มีทักษะเฉพาะบุคคลที่สูงเหล่านี้เป็นผู้เตรียมการที่ทุ่มเทให้กับการกู้คืนบุคลากรที่มีคุณค่าในอัฟกานิสถานทหารอากาศจากฝูงบินกู้ภัยปฏิบัติการนอกประเทศที่ 83 ได้ทำการซ้อมรบร่วมกำลังพลสูญเสียจำนวนมากและการนำผู้บาดเจ็บออกมาร่วมกับ U.S. Army Task Force Chosen หน่วยเฉพาะกิจร่วมผสมเพื่อเพิ่มมาตรฐานการทำงานร่วมกันและแสดงให้เห็นถึงความสามารถการกู้คืนกำลังพลในยุทธบริเวณ Theater การฝึกที่สมจริงและทำให้สถานการณ์การสู้รบสมจริงที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้จะสร้างความแตกต่างในสนามรบ Lieutenant Colonel Russell Cook ผู้บังคับการฝูงบินกู้ภัยปฏิบัติการนอกประเทศที่ 83 กล่าวการฝึกที่เสมือนจริงคือกุญแจสำคัญในสถานการณ์การฝึกที่เสมือนจริงเหล่าทหารอากาศสวมบทบาทเป็นผู้ป่วยที่ได้รับบาดเจ็บมีทหารอากาศกระจายอยู่ทั่วพื้นที่รวมทั้งผู้ที่ติดอยู่ในยานพาหนะที่ได้รับความเสียหายเจ้าหน้าที่จากฝูงบินกู้ภัยที่ 83 และ Task Force Chosen ตอบสนองต่อที่เกิดเหตุและเริ่มงานทันทีเมื่อระบุการบาดเจ็บและแยกผู้ป่วยทีมงานใช้เครื่องมือต่างๆรวมถึงเลื่อยและ Jaws of Life คือเครื่องมือระบบไฮดรอลิกหลากหลายชนิดที่ใช้สำหรับงัดง้างและตัดเพื่อกู้ภัยผู้ประสบภัยจากซากรถหรือยานพาหนะเพื่อดึงผู้ป่วยที่ได้รับบาดเจ็บออกจากยานพาหนะได้อย่างปลอดภัยเป้าหมายคือการพาผู้ป่วยออกไปอย่างรวดเร็วและปลอดภัยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เพื่อรักษาชีวิตของพวกเขาเหตุผลที่เราทำแบบฝึกหัดเหล่านี้ก็เพราะมีเวลาเพียงระยะหนึ่งก่อนที่สถานะของผู้บาดเจ็บจะเลวร้ายลง First Lieutenant Nicholas Adagio เจ้าหน้าที่กู้ภัยการรบกล่าวการพยายามหาเทคนิคการดึงออกที่ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้และฝึกฝนให้ได้มาตรฐานสูงสุดนั้นดีที่สุดสำหรับกำลังพลที่โดดเดี่ยวของเรา
สถานการณ์ที่สมจริงเหล่านี้ช่วยให้มั่นใจว่าทีมกู้ภัยทางอากาศของกองทัพอากาศพร้อมในช่วงเวลาที่ได้รับการแจ้งเพื่อดำเนินการปฏิบัติการกู้บุคลากรที่หลากหลายในสภาพแวดล้อมภูมิประเทศที่แตกต่างกันทั่วอัฟกานิสถานเราฝึกฝนเรื่องนี้ทุกวันและเราเป็นกองกำลังเผชิญเหตุที่มีความสามารถมากที่สุดสำหรับการกู้คืนกำลังพลอาดาจิโอกล่าวเผยแพร่เมื่อ 17 มิถุนายน 2016 แคปเทน โครีฟราตินีนี่คือวิธีที่หน่วยปฏิบัติการพิเศษชั้นยอดของกองทัพอากาศสหรัฐช่วยชีวิตเหล่าทหารในภูเขาของอัฟกานิสถานผู้ชำนาญการด้านกู้ภัยของกองทัพอากาศสหรัฐหรือ PJ เป็นหนึ่งในผู้ปฏิบัติการพิเศษชั้นยอดในโลกประกอบด้วยทหารอากาศ 500 คน PJ ช่วยเหลือและกู้คืนลูกเรือบนเครื่องบินที่ตกจากพื้นที่ของศัตรูหรือพื้นที่ที่ไม่สามารถเข้าถึงหรือติดต่อสื่อสารได้อ้างอิงจากกองทัพอากาศผู้ชำนาญที่ผ่านการฝึกมาอย่างดีเหล่านี้ปฏิบัติการกู้ภัยในทุกภูมิประเทศและมีส่วนร่วมในทุกส่วนของภารกิจตั้งแต่การค้นหาและช่วยชีวิตการสนับสนุนการรบไปจนถึงการให้การรักษาพยาบาลฉุกเฉินเพื่อให้มั่นใจว่าทุกภารกิจจะสำเร็จหนึ่งในความท้าทายในอัฟกานิสถานคือความสูงและภูมิประเทศเพราะเราถูกล้อมรอบด้วยภูเขาพันตรีเจสัน เอเกอร์ผู้บังคับการฝูงบินกู้ภัยที่ 83 ของสนามบินบากรามกล่าวในข่าวประชาสัมพันธ์ของกระทรวงกลาโหมเกี่ยวกับการฝึกเราเอาชนะความท้าทายนั้นด้วยการทำงานร่วมกับนักบินของกองทัพบกซึ่งช่วยให้เราสามารถไปถึงระดับความสูงที่เราต้องการและการแทรกซึมของทีมเอเกอร์กล่าวเสริมนี่คือวิธีที่ PJ ช่วยชีวิตทหารในภูมิประเทศที่เป็นภูเขาของอัฟกานิสถานเอเกอร์กล่าวว่าเรานั่งอยู่ที่หน้าจอแจ้งเตือนและเราสามารถเปิดภารกิจได้ภายใน30 นาทีตลอดเวลาทั้งกลางวันและกลางคืนหลังจากตอบรับการเรียก PJ จะขนสัมภาระขึ้นเฮลิคอปเตอร์ CH-47 Chinook ของกองทัพบกซึ่งมักใช้ในการขนส่งในภารกิจกู้ภัยในอัฟกานิสถานพื้นที่ส่วนใหญ่ของอัฟกานิสถานตอนกลางและตอนเหนือเป็นพื้นที่สูงและนั่นคือจุดที่ CH-47 สามารถให้ความสามารถพิเศษบางอย่างได้เนื่องจากความสามารถในการไปยังพื้นที่สูงและทำการแทรกซึมของทีมเอเกอร์กล่าวจากนั้นบินไปยังพื้นที่กู้ภัยในพื้นที่นั้น PJ โรยตัวด้วยเชือกเร่งด่วนลงสู่พื้นเพื่อรับกำลังทหารที่ต้องการ PJ ยังสามารถแทรกซึมทางอากาศจากระดับความสูงดังนั้นจึงฝึกกระโดดร่มที่ระดับความสูงออกจากอากาศยานปีกตรึงในสถานการณ์การฝึกนี้ยานเกราะซึ่งอาจเป็น MRAP รถเกราะป้องกันทุ่นระเบิดมีส่วนเกี่ยวข้องกับอุบัติเหตุบางประเภทหรืออาจโดนระเบิดแสวงเครื่อง PJ ดำเนินการดูแลผู้บาดเจ็บซึ่งจำลองการบาดเจ็บสำหรับการฝึกจากนั้นเคลื่อนย้ายพวกเขากลับขึ้นไปบนชีนุกซึ่งพวกเขาจะคอยตรวจสอบสภาพและให้การปฐมพยาบาลต่อไปขณะที่พวกเขาบินกลับฐานเมื่อกลับมาที่ฐานพวกเขาลำเลียงผู้บาดเจ็บและนำส่งโรงพยาบาลสนามเสร็จสิ้นภารกิจการฝึกแต่ PJ ก็ผ่านการฝึกอาวุธต่อสู้อย่างเข้มข้นเช่นกันซึ่งจำเป็นในภารกิจกู้ภัยบางสถานการณ์ PJ และเจ้าหน้าที่กู้ภัยการรบมีทักษะค่อนข้างกว้างและค่อนข้างยากที่จะคงความเฉียบคมในทักษะเหล่านั้นเอเกอร์สกล่าวดังนั้นการให้พวกเขามีส่วนร่วมอย่างต่อเนื่องผ่านการฝึกจะช่วยให้ทักษะเหล่านั้นเฉียบคมตลอดการเคลื่อนย้ายเข้าวางกำลังประจำการวิดีโอ by Senior Airman ชงเปาอาโนมาเกสเรียบเรียงและแปลโดยวนาลีฮันเตอร์